สวัสดีครับคลิปนี้นำเสนอไอเดียเพิ่มเกี่ยวกับเพิ่มระบบ ATS สลับไฟจากไฟโซลาร์เซลล์220 โวลต์นะครับไปเป็นไฟบ้านเพื่อที่จะลดการทำงานของโซลาร์ชาร์จเจอร์นะครับตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์อยู่ที่ 91 โวลต์นะครับกำลังไฟที่เข้าจากแผงตอนนี้เป็นช่วงเช้าแดดไม่มีนะครับก็ประมาณเกือบ 400 วัตต์นะครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ที่ 15 แอมป์อยู่ตอนนี้จากเดิมก่อนหน้านี้ที่ผมนำเสนอไปเรื่องการเสริมไฟให้แบตเตอรี่โดยใช้ Switching Power Supply ใช้วิธี DC Coupling นะครับผมนำเสนอการควบรวมตัวนี้เป็นไฟจาก Switching เข้ามาพ่วงกับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ปรับโวลต์ของ Switching ให้เท่ากับโวลต์ต่ำสุดที่แบตเตอรี่จะจ่ายได้จะทำให้ไฟดึงจาก Switching มาใช้งานแทนแบตเตอรี่จะทำให้แบตเตอรี่ไม่ลดต่ำลงไปกว่านั้นนะครับอย่างเช่นผมหยุดที่ 25.4 โวลต์นะครับผมก็ตั้งใหม่ผมตั้งล่าสุดเนี่ยผมตั้งเป็น 25.2 นะครับพอตอนที่แบตเตอรี่ลดลงไปถึง 25.2 Switching จะจ่ายไฟให้ที่ 25.2 หมายความว่าระบบทั้ง Switching ทั้งแบตเตอรี่ก็จะหยุดอยู่ที่ 25.2 แบตเตอรี่จะไม่ลดลงไปต่ำกว่านั้นนะครับเป็นการคงสภาพไม่ให้ไฟแบตเตอรี่หมดนะครับวิธีนี้ใช้งานได้ทั่วไปแล้วก็ทดสอบแล้วใช้งานได้ดีแต่ที่มาที่ไปของคลิปนี้ก็คือหลังจากที่ไฟถูกจ่ายออกมาจากสวิตชิ่งแล้วจะทำให้โซลาร์ชาร์จเจอร์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์ในตัวนี้ทำงานตลอดเวลาอยู่นะครับกลางคืนทั้งคืนเลยเขาก็จะพัดลมดังแบบนี้แล้วก็ไม่หยุดนะครับคราวนี้ผมมีไอเดียต่อยอดก็คือผมต้องการให้โซลาร์ชาร์จเจอร์หรืออินเวอร์เตอร์ตัวนี้หยุดการทำงานกลางคืนพัดลมไม่หมุนเพราะว่าเวลาเขากินไฟจากพัดลมหมุนเนี่ยเขาใช้พลังงานประมาณ45 วัตต์นะครับผมต้องการให้หยุดหรือสแตนด์บายกลางคืนหรือใช้พลังงานต่ำที่สุดเพื่อทำให้พัดลมไม่หมุนเสียงไม่ดังผมจะสลับไฟจากไฟขาออก220 โวลต์ของโซลาร์ชาร์จเจอร์ตัวนี้อินเวอร์เตอร์มาแล้วนะครับเป็นไฟบ้านนะจ่ายเข้าบ้านผมจะสลับออกจากอินเวอร์เตอร์ไปใช้ไฟบ้านเลยโดยใช้ ATS นะครับซึ่งทุกอย่างก็รันปกตินะพอตอนเช้ามาแดดมาไฟโวลต์ขึ้นนะครับ ATS ก็จะสลับมาใช้ระบบโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมผมใช้วงจรต่ำตัดเต็มต่อทางด้านซ้ายเพื่อที่จะตรวจสอบแบตเตอรี่ผ่านสายนี้ขึ้นไปด้านบนนะครับเช็คดูว่าแบตเตอรี่ลดลงต่ำกว่า 25.4 หรือยังนะครับผมปรับนิดหน่อยผมปรับโวลต์ของ Switching Power Supply ลงเป็น 25.2 เพื่อให้ต่ำกว่าระบบการ ATS นะครับ ATS จะเช็คที่ 25.4 หรือเปล่าถ้า 25.4 เขาก็จะสลับไปเป็นไฟบ้านนะครับอย่างตรงนี้ที่ผมวางไว้ตรงนี้เนี่ยผมใช้ตัวนี้เป็นไฟบ้านนะครับแล้วตัวนี้เป็นไฟจากโซลาร์เซลล์หมายความว่า Active Low Default ของเขาถ้าเกิดไฟตัดหมดเขาจะสลับมาใช้ไฟบ้านตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นไฟบ้านพอตกดึกแบตเตอรี่ต่ำกว่า 25.4 โวลต์นะครับต่ำตัดจะไม่จ่ายไฟให้กับ ATS 24 โวลต์ตัวทางขวานะครับพอไฟโดนตัดจาก ATS แล้วระบบจะสลับไฟไปเป็นไฟบ้านนะครับอย่างที่เห็นเขาก็จะมาใช้เส้นนี้นะครับเส้นที่ผมจับอยู่ทางซ้ายมือจากปลั๊กตัวนี้นะครับแล้วเอามาจ่ายไฟให้กับเส้นทางขวาตัวนี้เพื่อที่จะไปต่อให้กับ UPS ตัวนี้นะครับ UPS ตัวนี้ก็จ่ายไฟเข้าบ้านแทนเป็นการสลับนะครับ UPS คุณต้องรองรับไฟบ้านได้กำลังวัตต์สูงพอที่จะรองรับอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับอีกทีหนึ่งนะตัวนี้เป็นไฟบ้าน220 โวลต์ไฟหลวงนะครับเขาจะขึ้นมาตรงนี้แล้วคู่นี้คู่ซ้ายสุดนะครับแล้วตัวนี้ลองสังเกตดีๆขั้วกลางตรงนี้กลางตรงนี้กลางเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์หลังจากที่เขาแอคทีฟแบบเนี้ยที่ไฟแดงเนี่ยครับเขาจะสลับมาใช้ขั้วกลางเพื่อจ่ายมาให้ขั้วที่เป็นขวาสุดตรงนี้คือไปหาระบบจ่ายไฟในบ้านนะครับอีกทีนึงนะตัวนี้เป็น low ตัวนี้เป็น active ตัวนี้เป็น output นะครับลักษณะของการใช้งานตัวนี้เป็น ATS switching นะครับ DC 24 โวลต์เราจ่ายไฟ 24 โวลต์ให้เขาจะ active ขึ้นมาคุณจะต้องปรับตัวจัมเปอร์ตัวนี้ไปที่ฝั่ง L ด้วยนะครับฝั่งนี้ก็คือ L นะ L1 นะครับแล้ว L2 ปกติ default ที่มาจากร้านเขาอยู่ที่ H นะครับ H1 กับ H2 ผมปรับไปที่ L1 กับ L2 นะครับเป็น active low นะฉะนั้น
สิ่งที่เกิดขึ้นกับระบบต่ำตัดเต็มต่อนะครับตอนนี้ระบบเขาขึ้นมาที่ต่อแล้วผมตั้งให้ต่ำตัดเต็มต่อตรงนี้ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยตั้งค่าลองเข้าไปดูในช่อง YouTube ที่ IT ปัจจุบันทำไว้ให้นะครับต่ำตัดเต็มต่อนะผมคาลิเบรตเรียบร้อยแล้วก็ผมตั้งต่ำตัดไว้ที่ 25.4 นะครับแล้วต่อที่ 25.4 บวก 4 บวก 1 ก็คือ 25.9 ถ้า 25.9 เขาก็จะแอคทีฟขึ้นมาเป็นไฟแบบนี้แล้วก็พอแอคทีฟเขาก็จะมาใช้นำไฟขั้วกลางตัวนี้นะครับตัวช่องกลางคู่นี้สลับมาแตกกับฝั่งนี้เพื่อไปเอาท์พุตนะครับนี่คือหลักการของการทำงานวงจรนี้เป็นวงจรต่ำตัดเต็มต่อมาควบคุมแอคทีฟตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับซึ่งรีเลย์ตัวนี้เป็น ATS อีกแบบหนึ่ง220โวลต์ ATS มีหลายแบบมาก S ตัวนี้เป็น ATS สลับคู่นะครับตัวนี้เป็นคู่นี้สลับเป็นคู่นี้โดยเอาท์พุตก็คือคู่ขวาสุดตรงนี้นะครับขวาสุดตัวนี้เขาจะสลับมาถ้าเกิดตัดไฟหมดเลยไฟไม่เลี้ยงระบบเลยเขาจะใช้คู่ซ้ายสุดคู่นี้มาแตะกับคู่ขวาสุดตัวนี้นะครับถ้าเกิดแอคทีฟขึ้นมาเมื่อไหร่โวลต์ตัวนี้สูงกว่า 25.9 ขึ้นไปเขาจะเอาขั้วกลางตัวนี้มาแตะกับขั้วขวาเป็นเอาท์พุตนะครับโอเคนะแล้วเวลาที่ไฟออกมาตัวนี้ผมให้เข้ามายังตัว UPS ตัวนี้ผมในบ้านเนี่ยใช้กำลังไฟไม่มากนะครับกำลังไฟที่ผมใช้อยู่เฉลี่ยประมาณ300ถึง350 วัตต์ไม่เกิน450 วัตต์ฉะนั้นผมก็ซื้อ UPS ตัวนี้มาซึ่ง UPS ตัวนี้เป็นเซอร์คอนรองรับได้550 วัตต์ก็เหลือๆนะครับเพื่อที่จะมาสำรองไฟขณะที่สลับไฟเท่านั้นเองนะครับเขาก็ต๊อกแต๊กตัวนี้ก็สำรองไฟแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะให้ระบบไปต่อไฟบ้านหรือระบบสลับไฟกลับมาที่โซลาร์เซลล์นะครับไม่ได้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เท่าไหร่ตัวนี้เอามาสำรองขณะสลับก็ถือว่าซื้อ UPS ที่กำลังวัตต์เพียงพอที่คุณใช้งานเท่านั้นแต่ถ้าเกิดในบ้านของคุณใช้กำลังวัตต์สูงคุณจะต้องมี UPS ตัวนี้กำลังวัตต์สูงเพียงพอที่จะรองรับการสลับไฟเนี่ยจังหวะนั้นด้วยนะครับตัวนี้เป็นไอเดียนะผมเอาไอเดียมาเสริมให้คราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ระบบสลับนะครับณตอนนี้ระบบสลับมาใช้ไฟโซลาร์เซลล์เนื่องจากว่าโซลาร์เซลล์ชาร์จแบตเข้ามาโวลต์ของระบบแบตเตอรี่มากกว่าหรือเท่ากับ 25.9 ฉะนั้นไฟในบ้านก็สามารถใช้จากโซลาร์เซลล์ได้เขาก็เลยสลับมาเพื่อจ่ายไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับก็คือพอร์ตกลางตรงนี้ช่องกลางมาสลับให้เอาท์พุตวิ่งเข้ามาตัว UPS แล้วจ่ายไฟในบ้านนะครับในบ้านก็ใช้งานปกติแล้วพอตกเย็นตกดึกนะครับถ้าเกิดว่าโวลต์ตรงนี้ต่ำกว่า 25.4 เมื่อไหร่ระบบก็จะตัดไฟนะ ATS ตัวนี้ตัดไฟไม่จ่ายให้รีเลย์นะครับตัวนี้ไฟขาดไปเขาก็จะกลับมา default นะครับเป็น low ก็คือสถานะปิดถ้าเป็นสถานะปิดเนี่ยรีเลย์เขาจะดีดกลับมาต่อไฟจากขั้วขวาสุดคู่นี้คู่เส้นนี้มาให้เอาท์พุตคู่เส้นนี้เป็นการเอาไฟบ้านเนี่ยครับไฟบ้านคือตรงนี้กลับมาต่อให้เส้นนี้วิ่งกลับมายัง UPS เพื่อเข้าบ้านเช่นเดิมแล้วพอตอนเช้ามาถ้าไฟตัวนี้แอคทีฟตรงนี้ต่อเขาก็จะสลับมาเอาขั้วกลางตัวนี้ซึ่งเป็นของโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้โซลาร์เซลล์เข้ามาหาตัวนี้เข้ามา UPS ตัวนี้จะเป็นคนจ่ายไฟให้กับระบบไฟฟ้าภายในบ้านที่ใช้งานระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ต้องรองรับโหลดได้หมดนะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวสลับครับสลับกลับมาเป็นไฟบ้านสลับมาเป็นโซลาร์เซลล์เป็นไฟบ้านโซลาร์เซลล์สลับไปแล้วแต่จังหวะโดยการเช็คโวลต์ของแบตเตอรี่ผมเช็คตัวนี้มาโวลต์ตัวนี้นะครับเป็นไอเดียนะตัวนี้เป็นฝั่งขาออกควบคุมขาออกนะครับเวลาที่ระบบตัดไฟไม่ได้ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือตัวโซลาร์ชาร์จเจอร์หรืออินเวอร์เตอร์เราจะหยุดจ่ายไฟนิดนึงความร้อนไม่ขึ้นเขาจะไม่หมุนพัดลมเหมือนพลังงานก็จะถูกลดลงเสียงเบาด้วยนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะของการออกแบบฝั่งขาออกนะไฟออกจากโซลาร์ชาร์จเจอร์220โวลต์มาเราเอา220โวลต์มาจ่อไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟบ้านมาจ่อไว้ตรงนี้เราแค่สลับให้ตรงเนี้ย
ไปใช้ในบ้านนะครับสลับดีดไปดีดมาดีดไปดีดมาขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของโวลต์ตัวนี้ซึ่งโวลต์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทำหน้าที่ไปควบคุมตัวรีเลย์นะครับถ้าเกิดไฟตัดเขาจะแอคทีฟมาที่โลคือใช้พอร์ตนี้ถ้าเกิดไฟมาเขาจะแอคทีฟมาที่ไฮใช้พอร์ตนี้เนี่ยครับอันนี้เป็นไอเดียนะครับถ้าเกิดใครต้องการขั้นกว่าผมคิดว่าโซลูชันนี้น่าจะสุดละนะครับก่อนหน้านี้ผมจ่ายไฟผ่านตัวนี้เข้าแบตเตอรี่ก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วแต่มาเจอว่าตัวโซลาร์ชาร์เจอร์โหมดอินเวอร์เตอร์เขาทำงานตลอดเวลาอยู่ดีนะครับพัดลมทำงานหนักแล้วก็ตัวนี้ดูดไฟไปตลอดเวลาเพื่อให้ระบบมันไม่สูญเสียไปกับพัดลมนะครับผมก็สลับมาใช้วงจรตัวนี้เป็น ATS เพื่อบายพาสให้ไฟบ้านไปดูดจากไฟหลวงทั้งหมดเลยอันนี้เป็นไอเดียนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีความสงสัยหรือต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะให้ข้อมูลเพิ่มเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มให้นะครับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ